ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับย้อนกลับไปเมื่อ70 ปีที่ผ่านมาที่จังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างมีหมู่บ้านเล็กๆอันห่างไกลความเจริญแห่งหนึ่งในสมัยนั้นเมื่อมีใครเสียชีวิตก็จะใช้วิธีขุดหลุมฝังศพแล้วกลบหน้าดินซึ่งจะทำให้เกิดเนินดินนูนขึ้นมาจากพื้นพร้อมกับปักป้ายชื่อคนตายไว้บนหัวศพชาวบ้านสมัยนั้นจะขุดหลุมฝังศพกันไม่ค่อยลึกมากนักเพราะจอบกับเสียมยังไม่ใช่ของที่หาซื้อกันได้ง่ายๆบางคนยังใช้ไม้ไผ่ตัดบากขุดดินแทนเสียมกันอยู่ก็มีเมื่อจะขุดหลุมฝังศพกันสักทีจึงใช้เวลาค่อนข้างมากวันหนึ่งได้มีคนฆ่ากันตายในหมู่บ้านผู้ตายคือไอ้สอนถูกมีดดาบฟันจนหัวขาดส่วนไอ้ชดที่เป็นคนฆ่าก็ได้หนีเข้าป่าไผ่ท้ายหมู่บ้านเหล่าชาวบ้านกับพ่อผู้ใหญ่พากันออกตามล่าตัวไอ้ชดแต่จนตกเย็นแล้วก็ยังหามันไม่เจอลุงน้อยหมอธรรมประจำหมู่บ้านจึงได้พูดเสนอพ่อผู้ใหญ่ไปเราหาคนไปขุดหลุมฝังศพไอ้สอนกันก่อนดีไหมพ่อผู้ใหญ่ปล่อยไว้นานมันจะไม่ดีศพตายโหงซะด้วยข้าก็เห็นด้วยงั้นฝากลุงน้อยเป็นธุระเรื่องพิธีการให้หน่อยนะตอนนี้ที่วัดไม่มีพระจำพรรษาอยู่เลยเดี๋ยวข้าให้หลานไปขุดหลุมรอที่ป่าช้าให้ส่วนคนที่เหลือตรงนี้ช่วยกันอาบน้ำศพให้ไอ้สอนมันหน่อยพอเสร็จแล้วเอาขึ้นแคร่หามไปฝังที่ป่าช้ากันเลยที่ป่าช้าท้ายวัดไอ้ธงกับไอ้วินหลานชายของพ่อผู้ใหญ่ก็ได้ช่วยกันหาทำเลขุดหลุมฝังศพขุดตอนนี้เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะทำไงได้ล่ะรีบขุดกันดีกว่าจะได้รีบกลับอยู่ที่นี่กันนานนักคงไม่ดีแน่ทั้งสองช่วยกันขุดหลุมจนถึงเวลาโพลเพบรรยากาศตอนนี้เริ่มมืดลงอย่างรวดเร็วไอ้ธงมองไปรอบๆป่าช้าที่มีต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุมอยู่ๆมันก็รู้สึกขนลุกชูขึ้นมาไอ้วินนี่มันก็จะมืดแล้วกลับกันก่อนเถอะวะข้ารู้สึกใจคอไม่ดีเลยสิ้นเสียงไอ้ธงอยู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้เสียดสีกันเสียงดังราวกับมีใครมาเขย่ากิ่งไม้ด้วยความสงสัยไอ้วินจึงเดินไปจุดตะเกียงเจ้าพายุแล้วค่อยๆยกตะเกียงมองไปรอบๆทันใดนั้นเองเขาก็เห็นร่างสีดำทะมึนนั่งห้อยขาที่ยาวเกือบ3 เมตรแกว่งไปมาอยู่บนกิ่งไม้ส่วนมือทั้งสองของมันยืดยาวไปจับกิ่งไม้ที่อยู่ด้านบนเมื่อไหร่พวกเองจะขุดกันเสร็จเสียงแหบแห้งดังออกมาจากร่างนั้นไอวินจ้องมองอ้าปากค้างก่อนจะค่อยๆส่องไฟตะเกียงที่สั่นระริกมาหาไอ้ธงภาพที่เห็นตรงหน้าเป็นไอ้ธงที่นั่งก้นจำเบ้าตาเบิกโพลงจ้องมองไปที่อะไรบางอย่างไอวินค่อยๆขยับตะเกียงไปในทิศทางของสายตาไอ้ธงสิ่งที่พวกเขาเห็นคือมือคู่หนึ่งโผล่ขึ้นมาจากหลุมฝังศพ
มือนั้นค่อยๆตะกุยดินราวกับว่ามันกำลังพยายามที่จะขึ้นมาจากหลุมไอ้ธงวิ่งโว้ยทั้งคู่รีบโกยแนบกันอย่างไม่คิดชีวิตโดยมีเสียงเย็นๆแหบๆดังไล่หลังมาเมื่อไหร่พวกเองจะขุดกันเสร็จบริเวณทางเข้าหน้าวัดชาวบ้าน4 คนยกมุมแคร่กันคนละด้านโดยมีผู้ใหญ่บ้านเดินนำหน้าลุงน้อยหมอธรรมเดินตามหลังบนแคร่นั้นมีศพของไอ้สอนที่มัดตัวกับหัวไว้ด้วยผ้าดิบส่วนหัวของไอ้สอนขยับเบี่ยงไปมาตามแรงสั่นสะเทือนของแคร่ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงไอ้ธงกับไอ้วินวิ่งแหกปากกันออกมาจากทางหน้าวัดพ่อผู้ใหญ่กับลุงน้อยเห็นดังนั้นก็มาช่วยกันพูดปลอบให้ทั้งสองใจเย็นๆเมื่อไอ้ธงกับไอ้วินตั้งสติได้แล้วจึงเล่าเรื่องที่ไปพบเจอมาให้ทุกคนได้ฟังพอลุงน้อยรู้เรื่องแกก็เริ่มวิตกเพราะแกเป็นแค่หมอยาไม่ใช่หมอผีถ้าหากผีมันออกมาหลอกหลอนจริงๆแกก็คงช่วยอะไรใครไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะพ่อผู้ใหญ่ป่าช้าที่มีการเอาศพมาฝังกันเยอะๆแบบนี้แล้วไม่มีพระอยู่คอยสวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้มันก็จะเฮี้ยนกันมากอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ลุงน้อยอย่าเพิ่งไปเชื่อไอ้2 คนนี้มันมากเลยไปยกแขกกันต่อได้แล้วพวกเราช่วยกันจัดการศพไอ้สอนให้มันเสร็จนี่ก็เริ่มจะมืดมากแล้วผู้ใหญ่นั้นเข้าใจในสิ่งที่ลุงน้อยพูดแต่แกเป็นผู้ใหญ่บ้านจะให้ทุกคนมาเสียขวัญกันตอนนี้ไม่ได้เมื่อทุกคนเดินพ้นวัดจนใกล้จะถึงป่าช้าเสียงหมาก็เริ่มเห่าหอนรับกันไปมาแม้ทุกคนจะหวาดกลัวแต่เมื่อเห็นพ่อผู้ใหญ่เดินนำหน้าก็จำใจต้องพากันเดินตามไปอย่างเลี่ยงไม่ได้จนในที่สุดก็มาถึงหลุมที่ไอ้ธงกับไอ้หวินขุดเอาไว้พ่อผู้ใหญ่คว้าจอบพร้อมเรียกทุกคนให้มาช่วยกันแต่ยังไม่ทันจะได้ขุดเสียงแหบๆที่ไอ้ธงกับไอ้หวินเคยได้ยินก็ดังขึ้นเหนือหัวของพวกเขาเมื่อไหร่พวกเองจะขุดกันเสร็จทุกคนได้แต่นิ่งเงียบก่อนจะส่องไฟขึ้นไปบนต้นไม้พวกเขาต้องตะลึงตาค้างเมื่อเห็นร่างสีดำขายาวนั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้พร้อมกับกำลังใช้มือที่ยาวของมันเขย่ากิ่งไม้ด้านบนอย่างสนุกสนานทุกคนส่องไฟลงบนพื้นอย่ามองขึ้นไปด้านบนรีบขุดดินกันต่อเถอะอีกเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วถึงผู้ใหญ่จะออกคำสั่งแต่มือของทุกคนก็สั่นจนไม่มีแรงจับเสียมทันใดนั้นเองเสียงใบไม้แห้งทั่วบริเวณนั้นก็ดังกรอบแกรบขึ้นมาพร้อมกันเนินดินที่เป็นหลุมศพก็พากันปลีแตกป่ายหลุมศพล้มลงละเนระนาดทันใดนั้นมือที่เน่าเฟะก็พุ่งออกมาจากหลุมศพรอบๆตัวพวกเขาในขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงกันอยู่นั้นลุงน้อยก็ได้ร้องตะโกนขึ้นพ่อผู้ใหญ่หัวของศพไอ้สอนมันหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกคนพร้อมใจกันมองไปที่แคร่ก็พบว่าส่วนหัวของศพนั้นได้หายไปแล้วจริงๆแต่แล้วจู่ๆ
หัวของไอ้สอนที่หายไปก็ตกลงมาจากต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งหลังต้นไม้นั้นมีร่างหนึ่งเลือดไหลซึมเต็มร่างกายค่อยๆเดินขยโยกขยเยกไกลเข้ามาช่วยด้วยขณะนั้นเองเหล่ามือที่ผุดขึ้นมาจากหลุมก่อตะเกียกตะกายดันร่างอันเน่าเฟะจนโผล่ขึ้นมาจากผิวดินหยุดได้แล้วทันใดนั้นเสียงหนึ่งก่อดังขึ้นทำให้ทุกคนรีบหันหน้าไปมองพร้อมกันหลวงปู่ร่างที่ห่มจีวรแบกกรดสะพายบาทอยู่นั้นคือหลวงปู่ที่เคยจำพรรษาอยู่ที่วัดในหมู่บ้านนั่นเองโยมน้อยในย่ามของโยมมีข้าวต้มมัดใช่ไหมพอจะถวายให้อาตมาได้หรือเปล่ามีขอรับหลวงปู่ลุงน้อยเข้าใจได้ทันทีว่าหลวงปู่ท่านตั้งใจจะทำอะไรเขาจึงถวายข้าวต้มมัดใส่ลงไปในบาตรแล้วเรียกให้ทุกคนมากราบพระเพื่อรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเมื่อหลวงปู่ให้พรจบแล้วทุกอย่างก็กลับมาสู่ความสงบอีกครั้งทุกคนช่วยกันขุดหลุมฝังศพให้ไอ้สอนได้เป็นที่เรียบร้อยและหลวงปู่ก็ได้ทำการสวดศพให้ตามประเพณีแต่แล้วทันใดนั้นร่างชุ่มเลือดที่โคนต้นไม้ก็พยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นมามันคือไอ้ชดนั่นเองมันร้องขอความช่วยเหลือพร้อมกับตะโกนว่าผีไอ้สอนตามฆ่าทุกคนเห็นดังนั้นจึงช่วยกันจับตัวไอ้ชดไว้แล้วพากันรีบออกจากป่าช้าเมื่อออกจากป่าช้ามาได้พ่อผู้ใหญ่ก็ได้แจ้งกับทางตำรวจว่าจับตัวไอ้ชดได้แล้วและได้ส่งตัวไอ้ชดให้กับตำรวจให้มันเข้าไปรับกรรมในสิ่งที่มันได้ทำเอาไว้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีโผล่จากหลุมหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ